วัสดีครับสวัสดีFCพ่อแม่พี่น้องสุขคนครับโกอีสานผ้าแดกมาแล้วครับผมมื้อนี้ได้ต้มแซ่บหมูสามสั้นเด้พี่น้องต้มแซ่บหมูสามสั้นกับกระดูกอ่อนพี่น้องนี่กระดูกอ่อนต้มแซ่บกระดูกอ่อนเลยแหละแต่ว่านี่หมูสามสั้นนี่สั่งแบบพิเศษนะโอ้หมูสามสั้นพี่น้องแล้วก็สิมีอันลาบเป็ดได้พี่น้องลาบเป็ดแล้วก็ก้อยลาบงัววันนี้ไปตุลามาได้พี่น้องพอดีเวลาลับนะร้านลับแต่ว่าก็ได้ต้มแซ่บน้ำครับข้าวเหนียวกับน้ำจิ้มนี่กันน้ำจิ้มสูตรเด็ดคือเขาหรอวะสูตรแบบตำโมนะครับบรรยากาศก็ดีอยู่พี่น้องร้านเพิ่นนี่บรรยากาศดีกว้างขวางเป็นตานั่งกินดูครับฝากเจ้าน้อยพี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจให้โกอีสานผ้าแดกขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่จะติดตามรับชมโกอีสานผ้าแดกว่าจะเป็นในประเทศหรือว่าต่างประเทศครับที่คอยเตือนกำลังใจตลอดมาขอบคุณหลายๆพี่น้องแจมกันครับเอาตัวขอไว้พี่น้องถือว่ากินเนื้อได้พี่น้องเด้อครับเบิ่งความบันเทิงครับเอาลองก่อยกันก้อยเพิ่นขายจานละเท่าไหร่เพิ่นขายจานละ100พี่น้องผมลองหลับเป็ดดูหลับเป็นหนึ่งคิดว่าจานละ100จานละ100ละลองมึงเป็นลักษณะเลยมันหมูตัวแต่แนวเดียวแซ่บเด็ดพอดีจะของดันมันงามมากเลยครับเย็นทั้งปีนะครับเชิญมาทั้งปีกับเขาเลยครับเป็นกำลังเดี่ยวขึ้นกันเจ้าของดันยังไม่ปักโอ้มาว่าเจ้าของร้านพอดีร้านซื้อว่าร้านยังครับร้านพรเฉลียวครับร้านพรเฉลียวนะครับพรเฉลียวลาบแซ่บโอ้ครับตั้งอยู่ไสครับอันนี้อยู่บ้านหนองแคนหมู่10 ตำบลเมืองเสือนะครับอำเภอพะยัคฆ์เฮานี่ล่ะอำเภอพะยัคฆ์มีหยังนะครับเมนูในร้านเริ่มแรกก็มันมีลาบก้อยนะหลักๆเลยต้มแซ่บแก้วฮ้อนแต่ว่านี่สั่งพิเศษเฮ็ดให้ได้อยู่บ่ครับสั่งพิเศษเฮ็ดให้ได้สั่งพิเศษเฮ็ดให้ได้อยู่แก้วฮ้อนก็มีครับต้มแซ่บเขาทาจับเปิดมาโดนมาได้หรอครับขออนุญาตถามนะครับเด้อฮอดเดือนประมาณเดือนพฤษภาคมนี่กับเขา4 ปีแล้ว4 ปีแล้วเนาะโอ้ครับเปิดมา4 ปีแล้วเนาะอันเปิดทุกมื้อเลยบ่ครับทุกมื้อครับเปิดทุกมื้ออันมื้อไหนกี่ครั้งก็บ่เปิดนอกจากมีธุระจำเป็นโอ้ครับผมหยุดไปธุระร้านพรเฉลียวเนาะครับอาหารตามสั่งก็มีนี่ครับมีครบทุกอย่างเอากินน้ำกันเลยนะครับเชิญเลยครับโอ้ครับผมครับเอาขอบคุณหลายๆครับครับโอ้
ของร้านเพิ่นพี่น้องของร้านพอดีมาพ่อหมูเพิ่นพอดีพี่น้องก็เลยเพิ่นเฮ็ดใจกันซะโอ้เฮ็ดจังเนาะบัดเก่งแน่นอน
สดเป็นงอนแซ่บโอ้ ต้องแนะนำก่อนเลยพี่น้องมันหมูอย่ากินไหลายครับ
อืมขมลำโอ้กินได้สำอิ่มเด้อพี่น้องเด้อทำได้สำนั่นล่ะจับเป็นหนึ่งแซ่บเลยแต่ว่ามันหลายอย่างสุดเนาะเอาเป็นห่อก็ได้
ดีครับกินเขาวครับกินเขาวครับครับสวัสดีครับรถห่างเคยเอารถไปสอบน้ำร้อนนะรถสอบรถไหนรถสอบดีกว่าอูเมทีที่บ้านหนองแก่นเนี่ย โอ้เป็นไงมึง
พี่ครับอันนี้ฮอเลยเอาน้ำแป๊บมันจะ2 ขวดน้ำบ่โดนนะน้ำแป๊บ เบิ่งความบันเทิงนะครับเด้อครับขอบคุณครับ
อที่ว่าร้านพรเฉลียวลาบแซ่บเลยพี่น้องร้านมันก็กว้างอยู่ติดกับถนนใหญ่เลยคือบ้านหนองแคนพออยู่ได้นะพี่น้องกินเพื่ออยู่บ่แม่นดอกเจ้ามันอยู่เพื่อกินครับพี่น้องเลยว่าเบิ่งความบันเทิงเด้อพี่น้องเด้อมีเสียงก็จัดเบิ่งบ่ล่ะบ่ได้ว่าดอกแต่ว่ามันไหลออกมาโอ้เพิ่นมีเจ้าหั่นพร้อมตัวนี้เจ้าหั่นเดี๋ยวไทยบรรยากาศจักหน่อยพี่น้องอยู่อั่นติดกับถนนใหญ่น่ะเลี้ยอยู่เลี้ยก็เดี๋ยวห่อไปกินมื้อแลงแล้วมันคนเฮามันกินได้สมิมเนาะพี่น้องนี่สมิมบรรยากาศมันก็กว้างๆพี่น้องอาหารมีหลากหลายผมหน้าเขาก็ เขาลูกผู้ใดก่อน ลูกตา
สวัสดีครับ ค่ะ ขออนุญาตถ่ายรอบตรงนี้นะครับได้เมนูมีหลายอย่างนะเพื่อนเรียงกินครับ เพื่อนไปกันนะ โอ้ครับครับครับ เจ้ามัน ครับเมนูมีหลากหลายมีเจ้าหันมีซอยจูกับมีแล้วมีจัดหมูสามทัดฟังไหนครับ เมนู โอ้เมนูโอ้ครับครับครับเอาเมนูกันเมนูกันเนี่ยครับประมาณนี้ครับกินแล้วยังไงมันใจยังไงนะลาบเป็ดก็มีต้มยำกุ้งปลาทะเลพอดีสร้างเที่ยวรถไปสอมน้องรถห้างนะร้านเมทีเนี่ยร้านด้วนบ้านน้องแค้นเนี่ยนะเอาสอมดีด้วยตรงขามครับมันนี่อันนี้ถนนใหญ่นะพี่น้องนี่เป็นถนน4 เลนเลยชื่อว่าร้านเนี่ยพอนเดี๋ยวลาบแซ่บโอ้ไปแห่ทั้งไหนเนาะผมแล่นไปละเบอร์โทรก็มีครับผู้ใดโทรมา อยู่ใกล้แถวร้านเพิ่นสามารถโทรสั่งได้อยืนบ่ครับ ได้ค่ะ โทรสั่งได้ผมเบอร์โทรก็มีนะพี่น้องเด้อฮอนสิแล้วลาบแซ่บเจ้าฮอนลาบเป็ดส้มตำอาหารตามสั่งโอ้มื้อนี้มีโอกาสได้มากินครับก็เลยหิวข้าวก็เลยจอดกินตอนนั้นบ่ล่ะโอ้เอาหน้าร้านเพิ่นสะอาดกว้างขวางดีพี่น้องมองนั่งมองหยังดีขนาดนี้โอ้เป็นลิ้มเป็นตาครับผมทุกคนเลยพี่น้องกินนิ่มแล้วก็บินเจยเจิดหนี้คือว่าน่ะมีโอกาสกันบ่มีเวลาก็กินแบบนี้นะพี่น้องเพราะว่าไปธุระมาบางเดียคำหมื่นเนี่ยบางเดียบ่ทันเนี่ยฝนตกฝนลมบางเดียโอ้หลายอย่างแต่ว่ามื้อนี้ลมบักอย่างแห้งเลยผมพัดมาแต่โอ้ระวังยังไงพี่น้องลมช่วงนี้หน้าฝนหน้าหยังลมแห้งฟ้าก็นั่นแน่จังไว้ง่ายแน่จังไว้ครับสำหรับคลิปนี้คือเขาเลยพี่น้องอยู่ดีมีแห้งกับสุขภาพร่างกายแข็งแรงลำด้วยทุกคนครับนี่โปรที่จ่ายก็จะขอบคุณจ่ายภาพทุกคนครับสวัสดีครับผม